สวัสดีครับพวกบช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมารีวิวเลยครับนะรถตัดหญ้านะครับอเนกประสงค์นะในราคาที่รวมกันแล้วงบไม่ถึง 30,000นะครับนะโดยที่แยกเป็น ATV และรถตัดหญ้านะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมมีรถตัดหญ้าเดิมอยู่แล้วนะแล้วก็มี ATV อยู่แล้วนะครับนะทีนี้จะทำยังไงล่ะขี้เกียจเข็นครับนะมันเข็นมันก็ไม่ใช่เบาๆนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะเราก็เลยมาแปลงใส่เป็น ATV ลากเลยนะครับนะทำยังไงบ้างตามผมมาเลยครับเราก็ต้องมาทำตัวลากเทรลเลอร์กันนะครับนะก็เริ่มต้นด้วยการตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กเป็นลักษณะนี้เลยนะครับใช้เหล็กกล่องนะครับ4x2นะกับเหล็กกลมนะครับนะทำเป็นลักษณะบูทอย่างเงี้ยนะครับนะหรือใครจะใช้บูทแบบอื่นก็ได้นะครับให้มันเป็นบูทต้องสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาตัดนี้นะครับสภาพพื้นผิวดินที่เราตัดนะมันจะไม่เรียบนะครับมันจะกระโดกกระดิกนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำให้มันขยับขึ้นลงได้นะเราก็เชื่อมในลักษณะนี้เลยครับจากนั้นนะครับผมทำเป็นตัวต่อนะฮะเป็นตัวต่อสามารถถอดได้นะครับในกรณีที่ถ้าเกิดว่าบางจุดที่เราไม่สามารถเอารถเข้าได้นะครับนะเช่นมันเป็นหล่มมากหรือว่าเป็นป่ารกๆมากๆนะครับนะที่ไม่สามารถขับรถเข้าไปได้นะครับเราก็สามารถปลดตัวนี้ได้นะปลดท้ายออกนะครับเสร็จแล้วก็สามารถเข็นเข้าไปตัดได้เลยนะครับนะเป็นรถเข็นปกตินะครับนั้นเข็นปกติเนี่ยมันสะดวกตรงบางที่ที่ว่าเราไม่สามารถเข้าได้นะครับบางทีเป็นมุมอยู่นะเป็นมุมเลี้ยวนะครับมันจะถอยเข้าถอยออกบางทีมันก็ลำบากนะก็อาศัยปลดเลยครับนะก็ใช้ใส่สลักนะเนี่ยนะครับก็ปลดไปเลยนะครับนะทำเป็นสลักเสียบไว้เงี้ยนะครับนี่นะครับเกียร์เสียบลักษณะนี้นะครับนะเสร็จแล้วก็ใส่สลักนะใส่เดือยตัวนี้นะครับเท่านี้แหละครับนะสบายเลยนะครับคราวนี้เวลาจะไปตัดที่รถเข้าไม่ได้ก็ถอดดึงออกมาได้เลยครับนะจากนั้นก็เอามาส่วนที่เป็นส่วนสั้นนะครับมาเชื่อมติดกับตัวบอดี้ของตัวรถเข็นนะครับแต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างนะครับทำแบบนี้นะบูทแบบบูทเหล็กอย่างนี้เลยนะครับคือเวลาถ้าปลดออกแล้วเนี่ยมันจะเสียงดังมากเนื่องจากว่ามันเขย่านะให้ดีทำเป็นบูทลักษณะเป็นบูทยางหรือบูทพลาสติกก็ได้นะครับนะมันจะไม่มีเสียงน่ารำคาญนะครับจากนั้นก็เอาฝาครอบหัวบอลนะครับมาเชื่อมติดนะสินค้าก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับใน Lazada นะครับตัวฝาครอบบอลนี้นะครับแล้วก็เอามาพับนะครับเชื่อมติดกับเหล็กกลมนะโดยการบากนะครับเหล็กที่ใช้นี่ตัวนี้เป็น2นิ้วนะครับ2นิ้วคูณ2นิ้วเนี่ยนะครับพอเชื่อมเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะตัวที่ติดกับตัวรถนะครับติดกับรถเข็นนะพ่นสีซะหน่อยครับกันสนิมจากนั้นก็เอา ATV เลยครับเอาที่ ATV มาประกอบเลยนะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับครอบเข้าไปเลยครับกับตัวบอลนะครับสังเกตเห็นโซ่ไหมครับโซ่เส้นหนึ่งนะโซ่เส้นนี้มีประโยชน์มากเลยครับนะไว้ทำอะไรให้ถ่ายนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับผมดึงโซ่เข้ามานะครับเพื่อที่ไว้ยกหัวนะครับยกหัวตัวรถเข็นตัดนะครับเวลาเราลากไปเนี่ยถ้าเกิดไม่ยกหัวนะครับใบมันจะคูดพื้นไปเลยนะอาจทำให้ใบเสียหายได้นะครับเวลากรณีชนหินชนอะไรนะครับนะลักษณะการลากไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับแล้วเราก็ลากไปเลยครับลากปูดไปได้เลยครับนี่ครับไปมันก็จะลักษณะนี้นะครับนะ
ลักษณะไปหัวกระดกไปเลยนะครับ มันจะได้ช่วยเซฟพวกใบพวกอะไรไม่ให้กระแทกพื้นนะครับพอไปถึงแปลงนะครับที่เราจะตัดหญ้าแล้วเนี่ยสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับเครื่องนี้จะสตาร์ทยากนิดนึงถ้าเกิดว่าใบมันมีโหลดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องยกใบให้ลอยๆนะครับถึงจะสตาร์ทง่ายนะครับเสร็จแล้วก็ปลดโซ่นั่นเลยครับเอาไปคล้องไว้กับรถก็ได้ครับคล้องไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะปลดลงปั๊บหัวมันจะตกลงเห็นไหมครับจะติดพื้นเลยนะติดพื้นแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวตั้งข้างหน้าเรานะครับจะมีล้อนำด้านหน้าอยู่นะตัวนั้นก็สามารถตั้งได้ตั้งให้สูงตั้งให้ต่ำตั้งให้ติดพื้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าติดพื้นเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นะครับตรงที่เวลามันตัดไม่ไหวเนี่ยถ้าเกิดมันตัดไม่ไหวนะครับมันจะวิ่งฟรีสายพานนะครับจะดังอีดนะครับอันนี้ลุยป่าค่อนข้างรกเลยครับที่บอกรกนี่คือมันแน่นนะครับป่านี้ค่อนข้างแน่นนะหญ้าจะสานตัวกันแน่นเลยนะครับทางใต้จะเป็นพื้นที่ซับน้ำซะเยอะนะนี่นะครับบางทีก็ต้องมาเร่งเพิ่มนะครับจะไปลักษณะนี้นะครับก็ตัดถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัดดีไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของใบด้วยนะครับถ้าใบแข็งๆคมๆนานๆนะครับตัดเนียนครับสบายครับนะถ้าใบอันนี้มันเป็นใบแถมนะครับนะใบแถมมันก็ตัวรถมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะนะครับอย่างจริงอย่างที่บอกนะครับต้องยกหัวลอยๆนะถึงจะสตาร์ทง่ายนะครับเป็นเจอตัดต่ำสูงแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับล้อนำนะครับเพราะเราลากลักษณะปล่อยให้ตัวรถตัดหญ้าเนี่ยวิ่งฟรีนะครับวิ่งตัวฟรีนะฮะสามารถขึ้นลงได้อิสระนะครับอิสระซ้ายขวาอิสระนะครับนะใช้แค่แรงของ ATV เป็นตัวลากอย่างเดียวนะครับก็คุณภาพการตัดนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับก็ตัดเหมือนกับรถตัดหญ้าทั่วไปเลยครับแต่ลักษณะเป็นการลากนะไม่ได้การเข็นนะครับถ้าเกิดมันติดนะครับเราก็สามารถมายกขามันได้นะครับยกไอ้ข้างหลังมันนะยกให้หัวมันลอยขึ้นนะครับมันก็จะหลุดนะแล้วมันก็จะไปต่อได้นะครับเนี่ยครับแต่เวลาถอยหลังอาจจะต้องฝึกนิดนึงนะครับถ้าใครไม่เคยชินกับการลากเทรลเลอร์นะครับจะงงๆนิดนึงนะครับตอนแรกๆนะฮะอันนี้ไม่ได้ปลดนะครับอันนี้ใช้ถอยเข้าไปเลยนะฮะทดลองไถนะครับนะแต่จริงๆแล้วปลดไปเข็นเนี่ยง่ายกว่านะครับนะมันจะเหนื่อยกว่าแต่ว่ามันเข็นค่อนข้างง่ายกว่านะสะดวกกว่าสามารถแย่เข้าไปได้ในมุมได้นะครับนี่นะครับวิ่งลักษณะนี้นะครับก็เรียบใช้ได้เลยนะครับก็อีกอย่างนะครับเป็นการขับแบบสนุกเพลินๆไปด้วยนะครับนะไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับลดการใช้แรงงานคนลงไปได้เยอะเลยนะครับจากเข็นทั้งสวนเนี่ยน่าจะเหนื่อยอยู่แล้วครับนะก็
กลายเป็นสบายๆวันเดียวเสร็จนะครับทั้งสวนนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครต้องการทำตามนี้นะครับลองดูเป็นแบบเป็นแนวทางนะครับนะแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะนะเอาใกล้เคียงให้มันใช้งานได้ก็โอเคแล้วครับนะขอบคุณครับ